찬양대 찬양 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับเพลงสรรเสริญในเช้านี้ค่ะ 네, 인사드리겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 오늘 찬양을 들으니까요, 우리 지난주에 있었던 하계수양회가 생각납니다. ก็พอได้ฟังเพลงสรรเสริญนะคะ พอดูเนื้อหาก็นึกถึงค่ายฤดูร้อนที่เพิ่งผ่านไปค่ะ 그 아름다운 곳에 우리가 함께 있었던 것들이 생각이 났습니다. ก็คือได้นึกถึงสถานที่ที่เป็นที่ที่งดงามที่สุดค่ะ 우리 수양관, 하계수양회뿐 아니라 천국에 정말 사랑하는 분들과 함께 가야 되겠습니다. ก็คือเราจะอยู่แค่กับที่ค่ายฤดูร้อนไม่ได้ค่ะเราต้องไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกันกับครอบครัวที่เรารักค่ะ 우리만 갈 수 없죠. เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปคนเดียวได้ค่ะ 우리의 사랑하는 가족들, 또 사랑하는 친구들, 그들도 함께 그곳에 가기를 소망합니다. เรามีความหวังว่าเราจะได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์นะคะกับครอบครัวที่เรารักและเพื่อนที่เรารักค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 아버지 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเมตตาทรงเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณ 하나님을 모르고 죄악 가운데 방황하며 소망 없이 살던 우리를 십자가의 보혈로 구원해 주시고 값없이 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜를 감사드립니다. ขอบพระคุณในพระคุณของพระเจ้าที่ได้ทรงช่วยเราให้รอดโดยพระโลหิตที่หลั่งบนไม้กางเขนทั้งที่เราไม่รู้จักพระเจ้าดำเนินชีวิตลงอยู่ในบาปและไม่มีความหวังแต่พระองค์ได้ทรงโปรดให้เราได้เป็นบุตรของพระเจ้าโดยไม่ต้องจ่ายสิ่งใดเลย 주님의 피로 거듭난 형제 자매님들 하나님의 말씀 앞에 모였습니다. พี่น้องชายหญิงที่บังเกิดใหม่โดยพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระชนะของพระเจ้าแล้ว 말씀을 듣는 가운데 피곤하지 않도록 그 심령에 새 힘을 주시고 말씀을 통해서 우리의 생각과 생활과 삶이 변화되도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ประทานกำลังใหม่แก่จิตวิญญาณของเรา เพื่อจะได้ไม่เหน็ดเหนื่อยระหว่างการฟังพระวจนะ แล้วขอทรงช่วยให้ความคิดการดำเนินชีวิตและวิถีชีวิตของเราถูกเปลี่ยนแปลงผ่านพระวจนะนี้ด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨 드리오며 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 마가복음 15장 27절 말씀입니다. มาระโกบทที่15ข้อที่27ค่ะ 마가복음 15장 27절 제가 읽어드리겠습니다. มาระโกบทที่15ข้อที่27จะอ่านให้ก่อนนะคะ 강도 둘을 예수와 함께 십자가에 못 박으니 하나는 그의 우편에 하나는 좌편에 있더라. และพวกเขาเอาโจรสองคนมาตึงพร้อมกับพระองค์ ข้างขวาคนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่ง 오늘 시작하면서요 한 가지 이야기를 해드리려고 합니다. ก่อนที่เราจะเริ่มฟังพระวจนะนะคะ เราจะมาฟังเรื่องเล่าก่อนหนึ่งเรื่องค่ะ 이 젊은 나이에 박사학위를 딴 어떤 한 교수님이 계셨습니다. มีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่ได้รับปริญญาเอกตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ 이 오래간만에요 자기 고향에 방문하게 되었는데요. วันหนึ่งนะคะเขาได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดตัวเองหลังจากที่ไม่ได้กลับไปนานค่ะ 이 박사님이 자기 고향집에 가기 위해서는 강을 하나 건너가야 했습니다. ศาสตราจารย์ปริญญาเอกนะคะจำเป็นจะต้องข้ามแม่น้ำสายหนึ่งเพื่อไปยังบ้านเกิดของเขาค่ะ 그 강에는 나룻배로 사람을 이편 저편으로 실어다 주는 연세 많으신 사공이 있었습니다. ซึ่งจะมีชายชราคนหนึ่งคอยพายเรือรับส่งคนข้ามฟากอยู่ค่ะ 젊은 박사 교수님은 늙은 사공의 나룻배에 올라탔습니다. ศาสตราจารย์ปริญญาเอกหนุ่มนี้ก็ได้ขึ้นเรือเล็กของชายชราไปค่ะ 이 배를 타고요 강을 건너갑니다. ก็ต้องข้ามเรือนี้นะคะ ต้องขึ้นเรือนี้ข้ามฝั่งไปค่ะ 근데 이 젊은 박사 교수님이요 이 자기가 젊은 나이에 박사가 되고 교수가 된 것을 은근히 자랑하고 싶어졌습니다. ซึ่งศาสตราจารย์เอกหนุ่มนี้นะคะ ก็อยากที่จะอวดตัวเองเบาๆค่ะ 그래서요 이 나이든 사공에게 물어보는 거예요. ก็เลยถามชายชราที่พายเรือค่ะว่า 노인장은 철학이 무엇인지 아십니까? 하고 물었습니다. คือเขาถามว่าผู้เฒ่ารู้หรือไม่ว่าปรัชญาคืออะไร 이 사공이 하는 말이 저는 철학이 무엇인지 잘 모르겠습니다.
คนพายเรือก็ตอบว่า ฉันไม่รู้จักปรัชญาว่าคืออะไร 예, 젊은 박사님이 다시 묻습니다. ศาสตราจารย์หนุ่มก็ถามอีกค่ะ 그래요? 그러면 문학이 무엇인지 아십니까? อย่างนั้นเหรอครับ แล้วรู้ไหมว่าวรรณคดีคืออะไร 저는 문학이 무엇인지도 모릅니다. วรรณคดีเหรอ ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน 그러면 과학이 무엇인지 아십니까? ถ้าอย่างนั้นรู้ไหมว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรครับ 저는 과학이 무엇인지도 잘 모릅니다. คนพายเรือตอบว่าวิทยาศาสตร์ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน 그랬더니 젊은 박사님이요. 허허, 그거 참 인생 헛사셨습니다. 아는 것이 하나도 없구려 하는 겁니다. ศาสตราจารย์หนุ่มก็เลยตอบแบบเยาะเย้ยว่า ท่านช่างไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ใช้ชีวิตได้เปล่าประโยชน์จริง 그런데요, 이 강을 건너가는데 간 중간쯤 갔습니다. ๆ ก็ขณะนั้นพวกเขาก็กำลังข้ามแม่น้ำไปได้ครึ่งทางแล้วค่ะ 그런데요, 이 갑자기 비가 오고 바람이 불어서 배에 물이 차고 뒤집히게 된 거예요. อยู่ดีๆฝนก็ตกและลมพัดแรงน้ำเริ่มเข้ามาในเรือจนเรือพลิกคว่ำค่ะ 나이 많은 사공도 배를 버리고요, 헤엄을 쳐서 나와야 되는 상황이 되었습니다. เป็นสถานการณ์ที่แม้แต่ชายชราคนพายเรือก็ต้องทิ้งเรือและว่ายน้ำขึ้นฝั่งค่ะ 이 뒤에 있는 젊은 박사 교수님께 사공이 묻습니다. ในสถานการณ์นั้นชายชราก็ถามศาสตราจารย์ปริญญาเอกหนุ่มว่า 박사님, 박사님, 박사님은 수영을 할 줄 아십니까? ศาสตราจารย์ว่ายน้ำเป็นไหม 저는 수영을 할 줄 모릅니다. โอ้ยผมว่ายน้ำไม่เป็น 그랬더니요, 사공이 그래요. 박사님 인생 참 헛사셨습니다. อ๋ออย่างนั้นเหรอท่านช่างใช้ชีวิตได้เปล่าประโยชน์จริง 여러분, 이 이야기는요, 무엇을 말하고 있습니까? ๆ เรื่องเล่านี้กำลังบอกอะไรเราอยู่คะ 여러분, 우리가 세상을 살아가는 데는요, 이 중요한 것들이 많이 있습니다. การใช้ชีวิตในโลกนี้มีสิ่งสำคัญมากมายหลายอย่างค่ะ 이 철학도 중요하고 문학도 중요하고 그리고 과학도 중요하죠. ปรัชญาก็สำคัญวรรณคดีก็สำคัญวิทยาศาสตร์ก็สำคัญค่ะ 또 중요한 거 뭐 있어요? แล้วมีอะไรที่สำคัญอีกไหมคะ 돈도 중요하죠. เงินก็สำคัญค่ะ 이 권력도 명예도 인기도 다 중요합니다. อำนาจเกียรติยศชื่อเสียงก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ 모두 다 중요한데 그런데 이것들 중에 더 중요한 것이 있다는 겁니다. ทุกอย่างที่กล่าวไปนั้นสำคัญทั้งหมด แต่ว่ามันมีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอีกค่ะ 이 돈보다 지식보다 명예보다 인기보다 더 중요한 것이 있다는 겁니다. ก็คือกำลังจะกล่าวว่ามีสิ่งที่สำคัญมากกว่าเงิน มากกว่าความรู้มากกว่าเกียรติยศและมากกว่าอำนาจค่ะ 무엇보다 더 중요한 것, 무엇보다 더 근본적인 것, 그것은요, 이 생명과 관련된 것입니다. สิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใด สิ่งที่เป็นรากฐานมากกว่าอะไรทั้งหมดก็คือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตค่ะ 이 사람의 생명과 관련된 것, 우리가 방금 함께 본 이 예화에서는요, 이 무엇입니까? 바로 수영하는 법이죠. สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนนั้นจากเรื่องเล่าของเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ต้องเป็นความรู้เรื่องอะไรคะ 젊은 박사 교수님은요, 철학도 알고 문학도 알고 그리고 과학도 알았지만 자기의 생명을 구할 수 있는 수영하는 법은 몰랐습니다. ก็คือวิธีการว่ายน้ำใช่ไหมคะ ส่วนศาสตราจารย์ปริญญาเอกหนุ่มคนนี้ รู้จักปรัชญารู้จักวรรณคดี รู้จักวิทยาศาสตร์ แต่เขาไม่รู้วิธีว่ายน้ำที่จะช่วยชีวิตของตัวเองไว้ได้ค่ะ 그래서 결국은 물에서 빠져 죽었잖아요. สุดท้ายแล้วเขาจึงต้องจมน้ำตายค่ะ 여러분, 이 세상에 중요한 것들이 많지만 그 중에서도 더 중요한 것이 있습니다. ในโลกนี้มีสิ่งที่สำคัญมากๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นไปอีกค่ะ 훨씬 중요한 것, 그것이 무엇입니까? สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ 그것은 바로 우리의 영혼의 생명과 관련된 것입니다. สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจิตวิญญาณของเราค่ะ 예수님께서도 말씀하시길 이렇게 말씀하셨습니다. พระเยซูเองก็ได้ตรัดเอาไว้แบบนี้ค่ะ 사람이 만일 온 천하를 얻고도 제 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไรถ้าได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน 여러분, 우리가 만일 오늘
이 총리가 되었는데요. 그런데 그날 밤에 목숨을 잃는다면 그 총리가 된 것이 무엇이 소용이 있겠습니까? โทษนะคะหากวันนี้เราได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะแต่ว่าเราต้องเสียชีวิตในคืนวันนั้นเลยมันจะเป็นไปมีประโยชน์อะไรคะที่เราได้เป็นนายก 여러분 라따몬트리가 되는 것은요 정말 좋은 일이잖아요. 중요한 일이잖아요. คือการได้เป็นนายกเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นงานที่สำคัญใช่ไหมคะ 그런데 이 당선됐는데 그날 죽는 거예요. 그러면 아무런 소용이 없는 겁니다. แต่ว่าถ้าต้องเสียชีวิตในคืนวันนั้นเลยก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ 이 가장 중요한 것 그것은 바로 생명과 관련된 것이라는 것을 알 수 있습니다. ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราค่ะ 이 성경에서 말하는 생명은 이 육신의 생명만 있는 것이 아니죠. แต่ว่าชีวิตที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงเพียงชีวิตร่างกายของเราเท่านั้นค่ะ 이 육신은요 70년, 80년 살다가 썩어서 흙으로 돌아가게 되잖아요. เพราะว่าชีวิตทางร่างกายของเราอะค่ะใช้ชีวิตแค่ 70-80 ปีก็ตายเน่าเปื่อยแล้วก็กลับสู่ดินค่ะ 그런데요, 이 성경에는 육체의 생명만 있는 것이 아니라 우리의 영혼의 생명이 있다는 것을 우리에게 말씀해 주십니다. ดังนั้นในพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงชีวิตของเราอะค่ะไม่ได้กล่าวถึงชีวิตร่างกายเท่านั้น แต่หมายถึงชีวิตของจิตวิญญาณด้วยค่ะ 이 사람이 이 세상에 태어나서 잘 먹고 잘 살고 자기 원하는 대로 자기 뜻대로 떵떵거리면서 살아가더라도요. 자기의 영혼을 잃어버린다면 그래서 영원히 지옥에 가게 된다면 이 무슨 소용이 있겠습니까? มนุษย์ถึงแม้จะเกิดมาในโลกนี้กินดีอยู่ดีใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตามใจปรารถนา แม้จะใช้ชีวิตอย่างหรูหราแต่ถ้าสูญเสียจิตวิญญาณของตนไป และต้องตกนรกชั่วนิรันดร์จะไปมีประโยชน์อะไรคะ 여러분 여기에 보니까요 이 돈이 있습니다. พวกคะถ้าดูตรงนี้นะคะมีเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ 여러분 돈 있다고 하니까 이 눈이 번쩍 뜨여지네요. คือพอบอกว่ามีเงินอยู่ตรงนี้ทุกคนก็ตาเป็นประกายขึ้นมาใช่ไหมคะ 여러분 돈 중요하죠. เงินสำคัญใช่ไหมคะ 여러분 그런데 이 돈과 건강 무엇이 더 중요합니까? แต่ว่าเงินกับสุขภาพร่างกายอะไรสำคัญกว่ากันคะ 이 건강이 더 중요하잖아요. สุขภาพร่างกายสำคัญกว่าค่ะ 여러분 여기 건강과 생명이 있습니다. แต่ว่าถ้าตรงนี้มีสุขภาพร่างกายกับชีวิตค่ะ 무엇이 더 อะไร 중요합니까? สำคัญกว่าค่ะ 생명이 더 중요합니다. ชีวิตสำคัญกว่าค่ะ 여러분 여기에 육체의 생명과 영원한 생명이 있습니다. ส่วนตรงนี้นะคะมีชีวิตร่างกายกับชีวิตจิตวิญญาณค่ะ 무엇이 더 중요합니까? อะไรสำคัญกว่ากันค่ะ 영원한 이 영원한 생명이 더 중요한 겁니다. ชีวิตจิตวิญญาณที่จะอยู่ไปชั่วนิรันดร์สำคัญกว่าค่ะ 그래서요 자기의 영혼을 구할 수 있는 지식 이 지식을 아는 것이요 이 무엇보다 중요하다는 것입니다. ดังนั้นความรู้ที่จะสามารถช่วยชีวิตจิตวิญญาณของเราได้จึงสำคัญมากที่สุดค่ะ 그래서 사람이 어떻게 구원을 받을 수 있는가 그 구원의 지식과 그 방법을 알고 있는 것이요 그 무엇보다 중요한 것입니다. ดังนั้นการที่เรารู้ว่ามนุษย์จะได้รับความรอดได้อย่างไร และมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการได้รับความรอดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ 우리 오늘 시작할 때 읽었던 말씀에요. 이 구원의 지식과 구원의 방법에 대해서 잘 나와 있습니다. พระวจนะที่เราได้อ่านเมื่อตอนเริ่มต้นนั้น แสดงให้เห็นถึงความรู้เรื่องความรอดและวิธีแห่งความรอดเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะ 이 예수님께서요 십자가에서 돌아가실 때 예수님 양편에 두 강도가 함께 못에 박혔습니다. เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนมีโจร2 คนถูกตึงข้างๆพระเยซูอยู่ด้วยค่ะ 그러니까요 이 예수님이 십자가에 못 박히실 때 바로 십자가가 나란히 3개가 섰던 것입니다. ดังนั้นบนเนินเขากลโกธานะคะจึงมีไม้กางเขนตั้งเรียงกันอยู่3 ต้นค่ะ 가운데가 예수님이시고 그리고 오른쪽 왼쪽에 강도 2사람이 못 박혀 죽어가고 있는 겁니다. ไม้กางเขนตรงกลางคือของพระเยซู ส่วนโจร2 คนถูกตึงบนไม้กางเขนทางขวาและซ้ายของพระเยซูค่ะ 여러분 이 예수님은 왜 십자가에 못 박히셨습니까? แล้วทำไมพระเยซูถึงต้องถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์คะ 예수님 죄 있어요 없어요? พระเยซูมีบาปหรือไม่มีบาปคะ 예수님 죄 없으신 분입니다. พระเยซูเป็นผู้ที่ไม่มีบาปเลยค่ะ 여러분 이 십자가는요 로마 시대에 죄가 가장 많은 사람
그 사람을 죽이는 사형 방법이었습니다. ทุกคนคะในสมัยโรมันนะคะไม้กางเขนเป็นวิธีการประหารชีวิตสำหรับผู้ที่มีบาปหนักมากที่สุดในสมัยนั้นค่ะ 지금 예수님 양편의 두 강도는요, 자신들의 죄, 자기들의 지은 죄 때문에 지금 사형을 당하고 있는 것입니다. ซึ่งโจรทั้งสองที่อยู่ข้างๆพระเยซูอะค่ะถูกประหารชีวิตเพราะบาปของตัวเองที่ทำไว้ค่ะ 그런데 예수님, 우리 예수님은요, 이 죄가 없으신 분인데 왜 십자가에서 달려 계십니까? แต่พระเยซูเป็นผู้ที่ไม่มีบาปเลยแล้วทำไมพระเยซูผู้ไม่มีบาปถึงต้องถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ค่ะ 예수님은 지금 자기 죄 때문에 돌아가시는 게 아니죠. พระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์เพราะบาปของพระองค์เองใช่ไหมคะ 세상 모든 사람들의 죄를 위해서 바로 나의 죄를 위해서 죽으시는 것입니다. สาเหตุที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ในตอนนี้ก็เพื่อบาปของมนุษย์ทั้งโลก หรือก็คือเพื่อบาปของตัวพวกเราเองค่ะ 요한복음 1장 29절 말씀입니다. ย้อนบทที่1ข้อที่29ค่ะ 이 붉은색 글씨입니다. เราจะอ่านตัวหนังสื 붉은 อสีแดงค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ จงดูพระเมธโปรดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. 이 예수님은요, 바로 자신의 죄가 아니라 세상 모든 사람의 죄, 바로 나의 죄 때문에 십자가를 지신 것입니다. ก็คือจงดูพระเมธโปรดกของพระเจ้าผู้ทรงรับบาปของโลกไป การที่พระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์นะคะ ไม่ใช่เพราะบาปของพระองค์เอง แต่เป็นเพราะบาปของโลกหรือบาปของพวกเราทุกคนค่ะ 히브리서 9장 12절 말씀을 함께 읽겠습니다. ฮิบรูบทที่9ข้อที่12เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ คือเสด็จเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ครั้งเดียวเป็นพอ และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป จึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ 예수님은요, 바로 세상 사람들의 죄 그리고 나의 죄 때문에 십자가를 지셨습니다. การที่พระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์นะคะ ก็เพื่อบาปของโลกและบาปของพวกเราเองค่ะ 그런데 양편에 있는 이 두 강도, 이 강도들은 남들을 위해서 죽는 게 아니죠. 바로 자기 죄 때문에 십자가에 달린 것입니다. แต่โจรทั้งสองข้างที่กำลังจะตายไม่ได้ตายเพื่อคนอื่น แต่ตายเพราะความผิดบาปของพวกเขาเองค่ะ 이 두 강도는요, 큰 죄가 있었습니다. โจรสองคนที่กำลังจะตายทั้งสองข้างของพระเยซูมีความผิดหนักมากค่ะ 그 죄가 얼마나 크고 많으면 이렇게 사형 집행까지 하겠습니까? คือบาปจะต้องหนักขนาดไหนคะถึงต้องมาถูกประหารชีวิตอยู่ตอนเนี้ยค่ะ 이렇게 세 사람이 못 박혀 죽어가고 있을 때 그때 있었던 사건입니다. ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้ทั้ง3คนนะคะกำลังถูกตึงบนไม้กางเขนและกำลังจะตายแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นค่ะ 이 성경에 보면은요, 처음에 이 두 강도 모두가 예수님을 비방하고 욕했다라고 기록되어 있습니다. ถ้าดูในพระคัมภีร์นะคะมีบันทึกเอาไว้ว่า ในตอนแรกโจรทั้งสองได้พูดใส่ร้ายและด่าว่าพระเยซูค่ะ 자, 마태복음 27장 44절입니다. มัทธิวบทที่27ข้อที่44ค่ะ 함께 십자가에 못 박힌 강도들이 이와 같이 욕하더라. แม้แต่โจรสองคนที่ถูกตึงพร้อมกับพระองค์ก็ด่าว่าพระองค์ด้วย 당신이 하나님의 아들이라면 우리를 이 십자가에서 한번 내려 보시오. ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าก็ลองช่วยพวกเราลงจากไม้กางเขนนี้สิ 우리를 한번 살려 보시오. ลองช่วยพวกเราให้รอดดูสิ 이렇게 예수님에게 손가락질하고 비방한 거예요. พวกเขาพูดเย้อเย้ยชี้ด่าพระเยซูแบบนี้ค่ะ 여러분, 지금 이 두 강도 다 원하는 것이 무엇입니까? พวกคุณคิดว่าความต้องการของโจรทั้งสองเนี้ยค่ะคืออะไรคะ 육신의 생명을 이 육신의 생명을 살려주기를 원한 것입니다. ก็คือพวกเขาต้องการให้ช่วยชีวิตร่างกายใช่ไหมคะ 여러분, 이 예수님 양편에 죽어가고 있는 이 두 강도의 모습은요, 시간만 다른 것이지 우리 모든 인생의 모습과 같습니다. ลักษณะของโจรสองคนที่กำลังจะตายนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาที่ต่างกันเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วเป็นลักษณะของชีวิตมนุษย์ทุกคนค่ะ 우리도요, 이 예수님을 잘 모를 때 우리가 하나님에게 원했던 게 무엇입니까? ก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเยซูยังไม่รู้จักกับพระเยซูค่ะ ก่อนหน้านั้นเราก็มีความต้องการอะไรบ้างคะ 다 육신적인 거였잖아요.
เป็นความต้องการเกี่ยวกับทางด้านเนื้อหนังร่างกายทั้งนั้นค่ะ 잘 살게 해주세요. ขอให้ใช้ชีวิตอยู่ดีกินดี 돈 많이 벌게 해주세요. ขอให้ช่วยให้หาเงินได้เยอะ 좋은 대학 가게 해주세요. ๆ ขอช่วยให้เข้ามหาลัยดีๆได้ 좋은 회사에 취업하게 해주세요. ขอให้ได้เข้าทำงานบริษัทที่ดี 좋은 사람 만나서 결혼하게 해주세요. ๆ ขอให้ได้เจอกับคู่ชีวิตที่ดี ขอให้ได้แต่งงานกับคนดี 영혼하고는 상관없죠? ๆ เป็นการขอที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับจิตวิญญาณเลยค่ะ 온통 육신에 대한 것, 육신에 관한 것만 주시옵소서, 주시옵소서 하면서 살았습니다. เราใช้ชีวิตมาด้วยการขอเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านร่างกายทั้งนั้นค่ะ 그런데요, 이 시간이 지나면서 두 강도 중에 한쪽 편의 강도가 마음이 달라졌습니다. แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปโจรฝั่งหนึ่งก็มีการเปลี่ยนใจใหม่ค่ะ 이 오른쪽인지 왼쪽인지는 잘 모르겠습니다. แต่ไม่รู้ว่าเป็นโจรที่อยู่ฝั่งไหนนะคะ ซ้ายหรือขวา 성경에는 안 나와 있습니다. เพราะว่าไม่มีปรากฏออกมาในพระคัมภีร์ค่ะ 아무튼 간에요, 이 한쪽 편의 강도가 이제 마음이 달라진 겁니다. แต่อย่างไรก็ตามมีโจรฝั่งหนึ่งได้เปลี่ยนใจค่ะ 그리고 다른 편에 있는 강도에게 말합니다. และจากนั้นเขาก็ได้พูดกับโจรที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะว่า 우리는 우리가 한 일에 상당한 보응을 받는 것이다. การที่พวกเราได้รับโทษนี้ก็สมควรกับการกระทำของเราแล้ว 바로 이 우리는요, 이 죄를 지어서 이렇게 십자가 형벌을 받아도 받을 만큼 죄가 많다. 한마디로 이 형벌을 받아도 싸다. 이런 말을 하고 있는 거죠. ก็คือการที่เราได้รับโทษบนไม้กางเขนนี้ ก็สมควรกับการกระทำของเราแล้ว ถึงพวกเราตายมันก็สมควรแล้ว 우리는 죄가 너무너무 많아서 그래서 우리는 우리 죄 때문에 지금 죽는 것이다 하는 거죠. เราทำผิดบาปเยอะมากจนเราต้องตายเพราะบาปที่ทำไป 당연하다. 우리는 우리 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이다 말하고 하지만 저 예수님은 옳지 않은 것이 없다. 저 예수님은 모든 것이 옳다 하고 말합니다. และยังพูดอีกว่าเราทั้งสองก็สมควรกับโทษนั้นจริง เพราะเราได้รับผลสมกับการกระทำแต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ท่านผู้นี้ก็คือกำลังพูดถึงพระเยซูอยู่นะคะ 예수님은 죽을 이유가 없는 분이신 겁니다. เพราะว่าพระเยซูไม่มีเหตุผลอะไรที่พระองค์จะต้องสมควรมาตายในตอนนี้ค่ะ 예수님은 의로운 분이십니다. พระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมค่ะ 예수님은 죄가 없는 분이십니다. พระเยซูเป็นผู้ไม่มีบาปค่ะ 예수님은 올바른 분이신 거예요. และพระเยซูเป็นผู้ที่ถูกต้องค่ะ 그것을요, 이 한쪽 편의 강도가 인정을 한 것입니다. และโจรฝั่งหนึ่งนะคะได้ยอมรับในสิ่งนั้นค่ะ 나는 죄가 많아서 마땅히 죽어야 하고 예수님은 죄 없으신 분, 의로우신 분이다는 것을 인정했습니다. ก็คือโจรฝั่งหนึ่งนะคะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปและสมควรที่จะต้องตายแล้ว และยอมรับว่าพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมเป็นผู้ไม่มีความผิดบาปอะไรเลยค่ะ 여러분 우리도요, 이 죄 말씀, 이 전도 집회 때 죄와 관련된 말씀을 들을 때 나에게 죄가 너무나 많구나 하는 것을 알게 됩니다. คือในตอนที่เราฟังเกี่ยวกับพระวจนะที่อธิบายเกี่ยวกับความบาปอะค่ะเราก็จะตระหนักรู้ได้ว่าตัวเองเป็นคนบาปหนักมากค่ะ 그리고 나는 지옥에 가는 것이 마땅하구나 하는 것을 알게 되죠. และเราก็รู้แล้วว่าการที่เราจะต้องตกนรกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมควรแล้ว 그리고 사람으로서는 할 수 없으되 하나님으로서는 다 할 수 있느니라. และมีพระวจนะกล่าวว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าค่ะ 바로 이 병든 자에게는 의사가 필요한 것처럼 죄인은 예수님이 필요하죠. เหมือนกับที่คนป่วยต้องการหมอคนบาปก็ต้องการพระเยซูค่ะ 그래서 예수님 도와주세요. 예수님 도와주세요. 우리가 예수님께 기도합니다. และเราก็ได้อธิษฐานกับพระเยซูว่าพระเยซูขอโปรดเมตตาช่วยเหลือฉันด้วย 이 한쪽 편의 강도가 그랬던 겁니다. 나는 죄인이고 예수님은 의로우신 분이시다. ก็คือโจรฝั่งหนึ่งนะคะได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปแต่พระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมไม่มีความผิดบาปอะไรเลย 그리고 예수님에게 한 가지 부탁을 합니다. แล้วก็โจรผู้นั้นนะคะได้ขอร้องพระเยซูอย่างหนึ่งค่ะ 당신의 나라에 임하실 때에 나를 기억하소서라고 부탁을 합니다. ขอร้องว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปแผ่นดินของพระองค์ และเมื่อไปแผ่นดินสวรรค์ช่วยนึกถึงข้าพระองค์ด้วย 이
예수님 천국 가실 때 나도 좀 데려가 주십시오라고 말하는 거죠. ก็คือหมายความว่า ตอนที่พระเยซูเสด็จขึ้นไปขอทรงโปรดพาฉันขึ้นไปด้วย 그때 예수님이 이렇게 말씀하십니다. ตอนนั้นนะคะพระเยซูได้ตรัดแบบนี้ค่ะ 누가복음 23장 43절입니다. ลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 43 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เราบอกความจริงกับท่านว่า พระเยซูทรงตอบเขาว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ 여러분, 예수님이 뭐라고 말씀하셨습니까? ทุกคนคะพระเยซูตรัสว่าอะไรคะ 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 말씀하셨습니다. พระเยซูตรัสว่าในวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ 여러분, 우리 같았으면 어땠을까요? แต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยค่ะ เราอยากจะพูดอย่างไรกับโจรผู้นั้นค่ะ 너 지금 뭐라고 말했냐 이 뻔뻔한 놈아. นี่เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ ไอ้สารเลวและย่างอาย 너 얼굴에 아주 이 철판을 깔았구나. เจ้านี่หน้าหนามาก 너 한번 생각을 해봐라. เจ้าลองคิดดูดีๆสิ 너 평생 살아오면서 죄가 너무너무 많았다. เจ้าก่ออาชญากรรมมาตั้ง15 คดีเข้าออกคุกประจำกระทำแต่สิ่งชั่วร้าย 평생 나쁜 짓만 하다가 이제 십자가에 못 박히니까 죽기 5분 전에 구원받으려고 너는 안 된다. ทำแต่บาปแต่พอมาได้รับโทษตอนนี้จะตายแล้ว แต่ก่อนตาย5 นาทีอยากจะได้รับความรอดอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้หรอก 너 같은 놈이 천국 가면 천국이 지옥 되겠다. 너는 안 된다. 이렇게 말하신 게 아닙니다. ถ้าเจ้าไปสวรรค์สวรรค์ก็จะกลายเป็นนรก เจ้าไปไม่ได้หรอก พระเยซูไม่ได้พูดแบบนี้ค่ะ 이 예수님은요. 오늘 너가 나와 함께 낙원에 있으리라 말씀하셨습니다. พระเยซูตรัสตอบโจรผู้นั้นว่าในวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ 또 우리 어떤 분들은 이렇게 말했을지도 모르겠어요. แต่บางคนนะคะก็อาจจะอยากพูดแบบนี้กับโจรผู้นั้นก็ได้ค่ะ 야, 너가 평생도록 죄만 지어 왔는데 이제 죽기 전에라도 구원받고 싶은 모양이구나. นี่เจ้าทำบาปมาทั้งชีวิตและใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่อย่างน้อยก็อยากจะได้รับความรอดก่อนตายสินะ อยากไปสวรรค์สินะ 그래도 천국은 가고 싶은 모양이네. เป็นจิตใจของเจ้าก็ดีนะที่อยากจะไปสวรรค์ 그런데 지금 너의 그런 모습으로는 안 된다. แต่ในสภาพที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้ยังไปไม่ได้หรอก 너를 십자가에서 내려줄 테니까 저 마을에 가서 교회도 좀 열심히 다니고 착한 일도 좀 많이 하고 헌금도 많이 하고 그렇게 착한 일 많이 하면 그러면 천국에 보내주겠다. เดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าลงจากไม้กางเขนแล้วเจ้าไปที่หมู่บ้านนั้น ไปขยันเข้าโบสถ์ทำความดีบ้าง ถวายเงินบ้าง ใช้ชีวิตให้ขยันและทำความดี แล้วหลังจากนั้นเราจะพาเจ้าไปสวรรค์เอง 여러분 이렇게 말씀하셨습니까? ทุกคนคะพระเยซูได้ตรัสแบบนี้หรือไม่คะ 아닙니다. ไม่ค่ะ 아마 우리 같았으면은 이렇게 말했을 것 같아요. แต่ถ้าเป็นพวกเราล่ะคะเราอาจจะคงจะพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ 예수님은 전혀 그렇게 말씀하지 않으시고 뭐라고 하셨습니까? แต่พระเยซูไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยค่ะ แต่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าอย่างไรคะ 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 하셨습니다. พระองค์ตรัสว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ 예수님께서는 그 자리에서 즉시 구원을 약속해 주신 겁니다. พระเยซูทรงสัญญาว่าจะช่วยให้รอดในทันทีค่ะ 여러분 이 구원받기 직전에 죽기 직전에요. 죽음 바로 앞에서 구원받은 사람이 바로 이 강도입니다. คนที่ได้รับความรอดก่อนที่จะตายมีอยู่จริงๆค่ะ ได้ปรากฏอยู่ที่นี่แล้วผ่านเรื่องราวของโจร2ผู้นี้ค่ะ 여러분 이 강도 죽기 전에 구원받은 이 강도를 통해서요 사람이 어떻게 구원을 받을 수 있는가 하는 것을요 아주 쉽고도 간단하게 우리에게 설명해 주시고 있는 겁니다. โจรผู้นี้นะคะที่ได้รับความรอดก่อนจะตาย ในเหตุการณ์นี้มนุษย์เราจะได้รับความรอดได้อย่างไรกำลังอธิบายให้เราได้เข้าใจง่ายๆและกระชับค่ะ 여러분 첫 번째는요 첫 번째는 이 구원은 사람의 의가 아닌 하나님의 은혜로 받는다는 것을 우리에게 알게 하십니다. ผ่านเรื่องราวนี้นะคะทำให้เราได้รู้ว่าความรอดนะคะได้เป็นของขวัญที่ได้รับโดยพระคุณจากพระเจ้าไม่ใช่จากความชอบธรรมของมนุษย์เองค่ะ 자, 여기 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านตรงนี้ด้วยกันนะคะ 자, 같이 읽어보겠습니다.
เรามาอ่านข้อหนึ่งด้วยกันค่ะ ได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้า 여러분 구원은요 사람의 의가 아닌 하나님의 은혜로 받는 것입니다. คือการได้รับความรอดนะคะ เราได้รับโดยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่จากการกระทำหรือการทำความดีของมนุษย์ค่ะ 구원은 자기가 하는 거면 자기가 착한 일을 해서 구원받는 거면 그건 구원이 아니에요. ถ้าเรารอดได้โดยการกระทำของตัวเองนะคะไม่ได้เรียกว่าความรอดนะคะ 구원은 결코 사람의 행위나 선행에 기초하지 않고 오직 하나님의 은혜로 되는 것입니다. ความรอดที่มนุษย์ได้รับนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเอง ความชอบธรรมหรือการทำความดีของเรา แต่เราได้รับโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 여러분 이 구원받는 게 탐분 많이 해서 이 타와이 많이 해서 구원받는 게 아니라는 거죠. คือความรอดนะคะไม่ได้รับได้โดยการที่เราต้องทำบุญเยอะๆค่ะ 여러분 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะ 이 죽기 전에 구원받은 이 강도가요. 무슨 착한 일을 했습니까? คือโจรผู้เนี้ยค่ะก่อนที่จะได้รับความรอดอะค่ะเขาได้เคยทำอะไรความดีไว้บ้างไหมคะ 했어요, 안 했어요? ได้ทำความดีอะไรก่อนตายไหมคะ 이 강도는요 선행하고는 아무런 상관이 없는 사람입니다. โจรผู้นี้นะคะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความดีเลยค่ะ 이 죽기 전까지 이 사람 뭐 했던 사람입니까? ก่อนที่จะตายนะคะโจรผู้นี้ทำแต่อะไรคะ 강도잖아요, 강도. 강도짓 하면서 살아왔던 거예요. คือเป็นโจรค่ะทำแต่ความผิดบาปค่ะ 남의 돈 뺏고요, 남 때리고요, 사람을 죽이고요, 나쁜 짓만 하면서 살아왔습니다. ก็คือขโมยของผู้อื่นไปต่อยตีผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นทำแต่สิ่งไม่ดีค่ะ 그렇게 나쁜 짓을 많이 했기 때문에 지금 못 박혀 죽어가고 있는 거 아닙니까? เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดหนักมากค่ะ ก็เลยทำให้ต้องมาถูกตึงบนไม้กางเขนจนจะต้องตายอยู่ตอนเนี้ยค่ะ 예수님께서 내가 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라 이 약속을 해준 이 강도는요 착한 일 하고는 아주 멀리 떨어져 있는 사람인 거예요. ก็คือที่พระเจ้าตรัสกับโจรผู้เนี้ยค่ะว่า วันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ ก็คือโจรผู้เนี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความดีเลย ซึ่งห่างไกลกับคำว่าความดีมากๆค่ะ 그러니까 예수님은요 착한 일도 해보지 않은 이 사람에게 구원을 약속해주고 계시는 겁니다. แต่ว่าพระเยซูนะคะก็ให้พระสัญญาว่าจะพาเขาขึ้นสวรรค์ให้เขาได้รับความรอดกับโจรผู้นี้ค่ะ 이 사람은 자기의 노력으로 구원받은 것이 아니라는 거예요. ก็คือไม่มีความเกี่ยวข้องกับความพยายามอะไรของโจรผู้นี้เลยที่เขาได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 이 많은 사람들은요 착하게 살면 천국 갈 수 있다라고 이 잘못 생각합니다. เพราะว่ามีบางคนที่เข้าใจผิดอยู่ว่าจะขึ้นสวรรค์ได้โดยการทำความดีค่ะ 이 착하게 살아서 천국 가는 것은 잘못된 생각입니다. 사람의 생각인 거예요. การที่เรามีความคิดว่าจะขึ้นสวรรค์ได้โดยการทำความดีนะคะเป็นความคิดที่ผิดค่ะ มันเป็นความคิดของมนุษย์เราค่ะ 여러분 착한 일에서 천국 간다면은요 이 착한 일을 얼마만큼 해야 됩니까? คือถ้าเราขึ้นสวรรค์ได้โดยการทำความดีนะคะ จะต้องทำความดีมากแค่ไหนล่ะคะถึงจะขึ้นได้ 얼마나 착한 일을 해야지 천국 갈 수 있어요? จะต้องทำความดีมากแค่ไหนถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 여러분 성경에 있는 모든 율법, 성경에 나와 있는 모든 법을 다 지켜야지만 이 천국에 갈 수 있는 겁니다. ในพระคัมภีร์มีกล่าวไว้ว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎธรรมบัญญัติของพระเจ้าทุกข้อความถึงจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 여러분 천국에 갈 만큼 착한 일을 한 사람 있습니까? ทุกคนว่ามีใครที่ทำความดีจนสามารถขึ้นสวรรค์ได้ไหมคะ 없습니다. ไม่มีค่ะ 아무리 착한 일을 많이 해도요 태어날 때부터 죄인이었고 죄씨이기 때문에 소용없습니다. คือไม่ว่าจะทำความดีมากแค่ไหน แต่เราเป็นคนบาปมาตั้งแต่เกิด เพราะมีธรรมชาติบาปจึงไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ 여러분 착한 일로요 자기의 선행으로 천국 갈 사람은 하나도 없습니다. ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ทำความดีแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 착한 일을 한 것이 없지만 예수님께서는 이 강도에게 천국에 대해서 약속하고 있는 겁니다. ถึงแม้ว่าโจรผู้นี้จะไม่เคยทำความดีอะไรเลยก็ตาม แต่พระเยซูได้ทรงสัญญาเรื่องเมืองสวรรค์กับโจรที่กลับใจใหม่ค่ะ 디도서 3장 4절 5절입니다. ทิตัสบทที่3ข้อที่4ถึง5ค่ะ 우리 디도서 3장 4절 말씀을요 같이 4절 5절 말씀을 같이 읽겠습니다. ทิตัสบทที่3ข้อที่4ถึง5เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ แต่เมื่อความดีเลิศและความรักของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรามาปรากฏ พ
พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ และสร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분 여기 5절에 보니까요. 이 구원은 우리의 행한 바 의로운 행위로 말미암지 않았다라고 되어 있습니다. ข้อที่ 5 นะคะมีกล่าวไว้ว่า พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง 여러분 우리가 착한 일에서 천국 갈 수 있다면요. 예수님이 왜 이 땅에 오셔서 왜 죽어 주셔야 합니까? คือถ้าเราขึ้นสวรรค์ได้โดยความชอบธรรมที่เราทำเองได้นะคะทำไมพระเยซูจะต้องเสด็จมาบนโลกใบนี้และสิ้นพระชนม์เพื่อเราล่ะคะ 우리가요. 우리가 착한 일에서 천국 갈 수 없기 때문에 예수님께서 이 땅에 오셔서 나를 위해서 죽어 주신 거예요. เพราะเราไม่สามารถช่วยให้เรารอดหรือว่าขึ้นสวรรค์ได้โดยการกระทำของเราเองหรือความชอบธรรมของเราเองค่ะ พระเยซูจึงต้องเสด็จมาบนโลกใบนี้และสิ้นพระชนม์แทนเราไถ่บาปแทนเราค่ะ 우리를 구원하시되 우리의 행한 바 의로운 행위로 말미암지 아니하였다. 분명히 말씀해 주십니다. พระองค์กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะคะว่า พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอดไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง 그러면 우리가 착한 일 한 것으로 구원받은 게 아니면 무엇에 근거해서 우리를 구원해 주셨습니까? คือไม่ว่าเราจะทำความดีแค่ไหนก็ไม่สามารถเป็นรากฐานที่พาเราขึ้นสวรรค์ได้ ถ้าอย่างนั้นรากฐานของความรอดคืออะไรล่ะคะ 왜 우리를 구원해 주셨습니까? พระเยซูให้ความรอดเราเพราะอะไรคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ ความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า 부담 낙합. ความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า 바로요. 하나님의 자비와 사람 사랑하심 때문에 우리를 구원해 주신 겁니다. เพราะความดีเลิศและความเมตตาและความรักของพระเจ้า พระองค์จึงทรงช่วยเราให้รอดค่ะ 내가 착한 일을 해서 나를 구원해 주신 게 아니고 하나님이 나를 사랑하시고 하나님의 나에게 자비를 베풀어 주셔서 나를 구원해 주신 겁니다. ไม่ได้เป็นเพราะเราทำความดี พระองค์จึงอยากจะช่วยเราให้รอด แต่เป็นเพราะความเมตตาความดีเลิศความรักของพระเจ้า พระองค์จึงทรงช่วยเราให้รอดจากบาปค่ะ 여러분 우리 구원받기 전에 어떤 사람들이었습니까? ก่อนที่เราจะได้รับความรอดเราเคยเป็นคนแบบไหนมาก่อนคะ 하나님하고 아무 상관없이 살아온 사람들이었습니다. เราใช้ชีวิตมาโดยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้าเลยค่ะ 우리 마음대로 우리 마음을 따라서 살아왔던 사람입니다. เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามแต่ใจของตัวเองค่ะ 죄악을 물마심 같이 짓고 살아온 사람들이었습니다. แล้วก็ใช้ชีวิตมาทำบาปโดยเหมือนกับทำบาปได้ง่ายดายเหมือนกับการดื่มน้ำค่ะ 그리고 잠시 후에 죽어서 심판받고 지옥 갈 사람들이었습니다. แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ตายแล้วก็ต้องตกนรกชั่วนิรันดร์ค่ะ 우리는 그런 죄인이었어요. เราเคยเป็นคนบาปแบบนั้นมาก่อนค่ะ 이런 죄인들을 하나님께서 불쌍히 여기시고 하나님께서 자비하심으로 그 사랑으로 우리를 구원하여 주신 것입니다. แต่เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงเมตตาเราทรงสงสารเรามีความรักต่อเราพระองค์จึงทรงช่วยเราให้รอดจากบาปนั้นค่ะ 에베소서 1장 7절입니다. เอเฟซัสบทที่1ข้อที่7ค่ะ 에베소서 1장 7절 말씀 같이 읽겠습니다. เอเฟซัสบทที่1ข้อที่7เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า 바로 예수님의 피로 말미암아 구원 곧 죄사함을 받았다라고 되어 있습니다. เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระเยซูค่ะ 네, 무엇으로 인해서요? ได้รับการไถ่โดยอะไรนะคะ 그의 은혜의 풍성함을 따라서요. โดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้าค่ะ 예수님의 은혜의 풍성함. 예수님은요, 이 사랑과 자비와 은혜가 풍성하신 분이시죠. พระเยซูทรงช่วยเราให้รอดโดยพระคุณอันอุดมของพระองค์ค่ะ 바로 그 하나님의 사랑과 그 은혜의 근거에서 우리를 구원해 주신 겁니다. รากฐานของความรอดของเรานะคะ คือเราได้รับโดยจากความรักของพระเจ้าและจากพระคุณของพระเจ้าค่ะ 여러분 우리가 뭐 잘해서 구원받은 게 아닙니다. ไม่ได้เป็นเพราะเราทำความดีอะไรแล้วเราถึงได้รับความรอดนะคะ 에베소서 2장 4절입니다. เอเฟซัสบทที่2ข้อที่4ค่ะ 긍휼에 풍성하신 하나님이 우리를 사랑하신 그 큰 사랑을 인하여 แต่
แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ 5절 같이 읽겠습니다. อ่านข้อที่ 5 ด้วยกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ 허물로 죽은 우리를 그리스도와 함께 살리셨고 너희가 은혜로 구원을 얻은 것이라. 이 하나님이 우리를 사랑하셔서 구원하신 겁니다. พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวง พระองค์ยังทรงทำให้เรามีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ 우리의 행위에서 난 것이 아닙니다. ไม่ได้รับโดยการกระทำของเรานะคะ 내가 교회를 열심히 다녀서 구원받은 게 아니죠. การได้รับความรอดไม่ได้เป็นเพราะว่าเราตั้งใจมาโบสถ์ค่ะ 전도 열심히 하고 헌금 많이 하고 기도 열심히 하고 해서 구원받은 게 아니라는 거예요. คือการที่เราได้รับความรอดไม่ได้เป็นเพราะว่าเราตั้งใจประกาศ ตั้งใจถวายทรัพย์ ตั้งใจอธิษฐานค่ะ 이 교회를 여러 개 세웠기 때문에 나를 구원해 주신 게 아니란 겁니다. และเราไม่ได้รับความรอดเพราะว่าเราสร้างโบสถ์ไว้หลายแห่งค่ะ 우리를 사랑하셔서 은혜로 구원하셨습니다. เราได้รับความรอดโดยความรักโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 여러분 은혜가 뭐예요? โทษค่ะพระคุณคืออะไรคะ 여러분 은혜는요 받을 자격이 없는 사람에게 거저 주시는 것 그것이 바로 은혜라는 것입니다. พระคุณคือสิ่งที่มอบให้แก่คนที่ไม่สมควรจะได้รับนั่นเรียกว่าพระคุณค่ะ 여러분 우리는 은혜로 구원받았습니다. เราได้รับความรอดโดยพระคุณค่ะ 우리는 구원받을 자격이 없었습니다. เราเป็นคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับความรอดด้วยซ้ำค่ะ 여러분 우리가 구원받을 자격이 있었습니까? ทุกคนมีคุณสมบัติอะไรที่จะได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าตรงนี้ไหมคะ 우리가 무슨 구원받을 만한 그런 일을 했었습니까? เราได้ทำอะไรที่มันสมควรกับที่เราได้รับความรอดไหมคะ 아니죠. ไม่ค่ะ 무조건적인 하나님의 사랑, 우리를 불쌍히 여기신 바로 그 하나님의 사랑으로 우리가 구원받은 것입니다. เราได้รับความรอดจากความเมตตาและความรักโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ 여러분 갓난아이가 태어날 때를 한번 생각해 보죠. ทุกคนลองนึกถึงเด็กทารกแรกเกิดดูค่ะ 우리 영혼이 구원받는 것과 아기가 태어나는 것은요 그 원리가 같습니다. ตอนที่จิตวิญญาณของเราได้รับความรอดก็เหมือนกับเด็กทารกแรกเกิดค่ะ 여러분 아기가 세상에 나올 때요 엄마가 힘을 씁니까 아기가 힘을 씁니까? เมื่อเด็กทารกแรกเกิดจะเกิดมาในโลกนี้ค่ะ แม่เป็นคนใช้แรงหรือลูกเป็นคนใช้แรงค่ะ 이 엄마가요 악하고 힘을 쓸 때 아기가 태어나는 겁니다. คือแม่เป็นคนใช้แรงนะคะ เมื่อแม่ร้องออกมาลูกก็ได้คลอดออกมาค่ะ 이 엄마가요 이 10달 동안 아기를 뱃속에서 어려운 가운데 이 아기를 보호하고 그리고 그 아기가 엄마의 고통을 통해서 태어나는 거예요. ก็คือผ่านการตั้งท้องของแม่เกือบ10 เดือนนะคะ ก็ลูกนะคะได้รับการปกป้องจากแม่ แล้วก็จากความเจ็บปวดของแม่นะคะทำให้ลูกได้เกิดออกมาค่ะ 엄마가 애쓰고 진통하고 소리 지르고 피 흘림으로 이 갓난아이가 이 땅에 태어나는 겁니다. โดยการที่แม่ดิ้นทุรนทุรายเพราะเจ็บท้องร้องเสียงดังและมีเลือดไหลด้วยเหตุนี้เด็กทารกจึงได้เกิดมาบนโลกนี้ค่ะ 이 생명이 태어난 거죠. ได้มีชีวิตเกิดมาค่ะ 우리 영혼이 구원받는 것도 이것과 마찬가지인 거예요. การที่จิตวิญญาณของเราได้รับความรอดหรือบังเกิดใหม่นะคะก็มีหลักการเดียวกันค่ะ 예수님께서 십자가에 달리셔서 머리부터 발끝까지 피를 다 쏟으시고 예수님의 고난과 고통을 받으심으로 말미암아 우리 죄가 다 사해지고요. 그리고 우리 영혼이 구원받게 된 것입니다. เพราะพระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนหลังพระโลหิตตั้งแต่หัวจรดเท้าทนทุกข์ทรมานบาปของเราจึงได้รับการอภัยและจิตวิญญาณของเราได้รับความรอดได้บังเกิดใหม่ค่ะ 엄마가 힘써서 아기가 태어난 것처럼 예수님께서 머리부터 발끝까지 피 흘려 주심으로 그 피로 우리가 구원받은 겁니다. เหมือนกับที่แม่หลั่งเลือดมีความเจ็บปวดเจ็บท้องจนเราได้เกิดออกมาพระเยซูก็ถูกทรมานเลือดหลั่งไหลจนเราได้บังเกิดใหม่โดยจิตวิญญาณของเราได้บังเกิดใหม่มาค่ะ 여러분 우리가 구원받은 것은요 철저히 하나님의 사랑과 하나님의 은혜로 구원받은 것입니다. เรานั้นได้รับความรอดบนรากฐานโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 그리고 두 번째로요
우리가 구원받은 것은 바로 감정, 우리가 어떤 감정이 아니라 하나님의 약속의 말씀으로 구원받은 것입니다. และรากฐานของความรอดนะคะ คือจากพระชนะพระสัญญาของพระเยซูไม่ใช่จากความรู้สึกของเราค่ะ 같이 읽어보겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ รากฐานของความรอดเป็นพระวจนะสัญญาของพระเยซูไม่ใช่เป็นความรู้สึก 여러분 구원의 근거는요 감정이 아니고 바로 예수님의 약속의 말씀입니다. รากฐานของความรอดนะคะ คือพระวจนะพระสัญญาของพระเยซูไม่ใช่ความรู้สึกค่ะ 여러분 이 강도가요 이 강도가 예수님께 자기의 영혼을 부탁했습니다. โจรที่ได้รับความรอดนะคะ ได้ขอฝากจิตวิญญาณของตนเองไว้กับพระเยซูค่ะ 예수님 당신의 나라에 임하실 때에 나를 좀 생각하여 주시옵소서. พระเยซูเมื่อพระองค์เสด็จเข้าแผ่นดินของพระองค์โปรดนึกถึงข้าพระองค์ด้วย 그런데 이 강도가 이 말을 할 때 그리고 예수님이 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 이 약속의 말을 할 때요 이 강도는 십자가의 고통이 사라졌을까요? คือในตอนที่โจรผู้นี้กำลังร้องขอพระเยซูและพระเยซูก็ตัดสัญญาว่าท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์เนี่ยค่ะ ความเจ็บปวดที่โจรได้รับอยู่เนี่ยค่ะ มันจะหายไปเลยไหมคะ 그 고통이 그대로 있었습니다. ความเจ็บปวดก็ยังอยู่แบบนั้นค่ะ 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 했을 때 그 육신의 고통이 사라진 게 아니에요. ตอนที่พระเยซูพูดว่าท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ ตอนที่โจรได้รับความรอดแล้วอะค่ะ ความเจ็บปวดทางด้านร่างกายของโจรผู้นั้นนะคะ มันไม่ได้หายไปเลยค่ะ 여러분 이 십자가에 달려 있는데 기분이 막 좋았을까요? คือกำลังถูกตึงบนไม้กางเขนอย่างทุกข์ทรมานนะคะ โจรจะแบบรู้สึกดีใจแบบดีขึ้นมาเลยไหมคะ 막 둥둥 뜨는 기분이 들었을까요? หรือจะรู้สึกว่าเหมือนจะลอยได้ลอยออกไปหรือคะ 아니죠. ไม่ค่ะ 예수님께서 그 구원을 즉시 약속했지만 그 기분이 그 감정이 아프지 않게 바뀌거나 그 감정이요 황홀해지거나 기뻐진 것은 아닙니다. ก็คือ 지금 못 박혀 죽어가면서요 무슨 화끈한 것을 찾겠어요. ก็คือโจรนะคะกำลังถูกตึงบนไม้กางเขนอย่างทุกข์ทรมานนะคะ โจรจะมาหาความรู้สึกร้อนวูบวาบหรือว่าอยากจะมีความรู้สึกอะไรเปลี่ยนไปค่ะ 어떤 사람은 구원받을 때요 이 마음이 화끈화끈하고 또 찌릿찌릿해야 된다 이렇게 말하는 분들도 있습니다. ก็คือมีคนรอคอยความรู้สึกนี้นะคะ ตอนที่รับความรอดก็คืออยากมีความรู้สึกจี๊ดๆแป๊บๆร้อนๆวูบวาบๆอย่างนี้ค่ะ 여러분 언제 찌릿찌릿해집니까? คือเราจะรู้สึกแป๊บๆจี๊ดๆตอนไหนคะ 전기에 감전되면은요 찌릿찌릿한 거예요. ตอนเมื่อถูกไฟช็อตอะค่ะเราก็จะรู้สึกชาๆจี๊ดๆแป๊บๆใช่ไหมคะ 여러분 언제 화끈화끈합니까? แล้วเราจะรู้สึกร้อนๆชาๆวูบๆวาบๆตอนไหนคะ 이 딱이 맞으면은요 화끈화끈합니다. ตอนที่โดนตบค่ะ 여러분 한증막 가보세요. 후끈후끈해요. ทุกคนลองไปเข้าห้องอบไอ้น้ำดูค่ะมันจะร้อนวูบวาบค่ะ 여러분 그러면 전기에 찌릿찌릿하면 구원받은 거예요? หรือเราได้รับความรอดจากความรู้สึกที่มันจิบจี๊ดๆแป๊บๆค่ะ 여러분 딱이 맞아서 화끈화끈하면 구원받은 겁니까? หรือเราได้รับความรอดจากความรู้สึกร้อนๆชาๆวูบวาบๆค่ะ 한증막 가가지고 후끈후끈하면 구원받은 겁니까? หรือเราได้รับความรอดจากอารมณ์รู้สึกวูบวาบค่ะ 아니죠? ไม่ใช่ใช่ไหมคะ 여러분 구원은요 감정이 아닙니다. ความรอดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความรู้สึกเลยค่ะ 근데 어떤 분들은요 이런 감정과 기분을 기다리고 있는 겁니다. แต่ว่าก็มีบางคนนะคะที่รอความรู้สึกหรือว่าอารมณ์เหล่านี้อยู่ค่ะ 어떤 분들은요 하나님 말씀 듣다가 구원받을 때 눈물이 펑펑 났답니다. คือมีเรื่องราวของบางคนนะคะที่เล่าว่าตัวเองได้รับความรอดแล้วก็น้ำตาไหลพู่ๆค่ะ 그러니까 자기도 말씀 듣다가 눈물이 펑펑 나는 것만 기다리고 있는 거예요. เพราะว่าได้ยินเรื่องเล่าจากคนอื่นนะคะ พอตัวเองได้มาฟังพระวจนะบ้าง ตอนที่ตัวเองจะได้รับความรอดก็เลยรอว่าตัวเองจะร้องไห้เมื่อไหร่ 그런데 이 눈물이 나야죠. ก็คือถ้าได้รับความรอดน้ำตาก็ต้องไหลสิ
그래서 눈물이 안 났기 때문에 나는 구원이 아닙니다. 이렇게 말하시는 분들이 แต่ 있더라고요. มีคนพูดว่าเพราะตัวเองน้ำตาไม่ได้ไหลตอนที่ได้รับความรอดก็เลยคิดว่าตัวเองยังไม่ได้รับความรอดค่ะ 여러분 웃을 일이 아니에요. ทุกคนคะอันนี้มีคนแบบนี้อยู่จริงๆค่ะ 진짜로 이런 사람들이 있습니다. คือมีคนแบบนี้อยู่จริงๆค่ะ 또 어떤 분들은 하나님 말씀을 듣고요. 구원받을 때 너무 기분이 좋았다는 거예요. บางคนก็บอกว่าตัวเองรู้สึกดีใจมาก 근데 이 복음 말씀을 듣는데 이 기분이 자기 기분이 너무너무 기뻐져야 되는데 아직 기쁘지 않았기 때문에 자긴 구원받지 않았다는 겁니다. ๆ เพราะว่าเคยได้ยินจากคนอื่นว่าตัวเองรู้สึกดีใจมากๆตอนที่ตัวเองได้รับความรอดแต่พอตัวเองมานั่งฟังบ้างตัวเองรู้สึกว่าจะได้รับความรอดบ้างแต่ตัวเองไม่ได้รู้สึกดีใจขนาดนั้นก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความรอดค่ะ 여러분 이 감정이 아닙니다. คือมันไม่ได้เกิดจากความรู้สึกของเรานะคะความ 이 รอด 구원은 사실에 기초한 것이고 예수님의 약속의 말씀에 기초한 것이라는 것을 알아야 됩니다. คือเราต้องรู้ว่ารากฐานของความรอดคือพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 여러분 저를 좀 보세요. ทุกคนลองดูอาจารย์นะคะ 어떤 사람들은 물을 마시고요. บางคนก็ดื่มน้ำแบบนี้ค่ะ 이렇게 하는 분들도 있고 ก็มีคนดื่มน้ำแบบนี้ค่ะ 어떤 분들은 물을 마시고요. บางคนก็ดื่มแบบนี้ค่ะ 쏘친 하는 사람도 있습니다. ก็มีคนดื่มน้ำแบบแสดงความรู้สึกแบบนี้ค่ะ 여러분 둘 중에 누가 물 마신 사람입니까? ในสองคนเมื่อกี้ค่ะ ใครดื่มน้ำค่ะ 두 사람 모두 다 물 마신 사람이에요. ทั้งคู่ก็เป็นคนที่ได้ดื่มน้ำเข้าไปค่ะ 물을 마셨다는 사실이 중요한 것이지 물 먹은 다음에 감정이나 기분 그리고 그 반응이 중요한 것이 아니라는 겁니다. ความจริงที่ว่าได้ดื่มน้ำไปแล้วนั่นคือสิ่งสำคัญค่ะ อารมณ์ความรู้สึกหรือปฏิกิริยาหลังจากดื่มน้ำนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะ 이 기분이나 감정 반응은요 사람마다 다를 수 있다는 거죠. เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกหรือปฏิกิริยาตอบสนองของแต่ละคนนั้นอาจแตกต่างกันไปค่ะ 이 여학생들 봐보세요. ทุกคนลองดูนึกถึงเหล่านักเรียนผู้หญิงนะคะ 친한 친구 만나면 어떡합니까? ถ้าเจอกับเพื่อนสนิทนะคะจะเป็นยังไงคะ 와 친구야 이렇게 하는 학생들도 있고 ก็จะมีเด็กนักเรียนหญิงแบบว่าเจอเพื่อนก็จะแบบดีใจแบบเพื่อนมาได้เจอเพื่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ 왔냐 뭐 이렇게 하는 친구도 있죠. แต่ก็มีอาจจะมีผู้หญิงบางคนที่แบบว่าอ๋อมาแล้วเหรอเฉยๆค่ะ 이런 감정이나 이런 것들은요 이 사람마다 다 다를 수 있습니다. เพราะว่านิสัยก็จะแตกต่างกันไปตามนิสัยของแต่ละคนค่ะ 그래서 중요한 것은요 감정이나 기분 그 반응이 아니고 약속의 말씀이 중요한 것입니다. สิ่งที่สำคัญไม่ใช่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกหรือปฏิกิริยาสิ่งที่สำคัญคือพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 어떤 사람은요 이 무카타 먹으면은 아 좋다고 하는 사람도 있고 어떤 사람은 아 나는 쑥기가 더 좋아요 이렇게 말하는 사람도 있죠. คือบางคนก็จะมีความรู้สึกว่ากินหมูกระทะมีความสุขกว่า แต่บางคนก็บอกว่ากินซุกี้มีความสุขกว่า 이 사람마다 이 반응이 다른 겁니다. คือปฏิกิริยาหรืออารมณ์การตอบสนองนะคะแต่ละคนจะแตกต่างกันไปค่ะ 이 구원도 마찬가지예요. ในเรื่องของความรอดก็เหมือนกันค่ะ 하나님의 약속의 말씀이 중요한 거지 거기에 대한 기분이나 감정이 중요한 것이 아닌 겁니다. สิ่งที่สำคัญสำหรับรากฐานของความรอดนะคะ คือพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้าพระเยซูไม่ใช่จากความรู้สึกอะไรของเราค่ะ 내가 오늘 나와 함께 낙원에 있을 것이다. พระเยซูตรัสว่าในวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองสวรรค์ 그게 중요한 거예요. สิ่งที่สำคัญคือสิ่งนี้ค่ะ 우리는 그 말씀을 믿는 것이지 찌릿찌릿 눈물이 쏟아지는 것 이런 것을 기대하고 있어서는 안 되는 것입니다. คือให้เราเชื่อในพระวจนะที่พระเยซูตรัสเอาไว้นั้น ไม่ใช่รอคอยหรือคาดหวังว่าน้ำตาจะไหล หรือรู้สึกร้อนวูบวาบหรือต้องรอความรู้สึกเจ็บๆจี๊ดๆแป๊บๆอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ 여러분 우리는 누굴 믿습니까? โทษนะคะเราเชื่ออะไรอยู่ค่ะ 우리가 믿는 믿음의 대상이 누굽니까? สิ่งที่เราเชื่อค่ะคือใครคะ 하나님이시잖아요. พระเจ้าค่ะ 예수님을 믿잖아요. เราเชื่อในพระเยซูค่ะ 우리가 믿고 있는 그 믿음의 대상이 중요한 겁니다. สิ่งที่สำคัญก็คือผู้ที่เราเชื่อนั่นแหละค่ะที่สำคัญ 우리가 믿는 것이요 사람이 아니잖아요. และผู้ที่เราเชื่อนะคะไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์ค่ะ 우리가 믿는 것이 목사님이 아니죠. และคนที่เราเชื่อไม่ใช่อาจารย์ใช่ไหมคะ 우리가 믿는 것이 누굽니까? คนที่เราเชื่อคือใครคะ 바로
바로 하나님이잖아요. คือพระเจ้าค่ะ 예수님의 약속의 말씀이잖아요. เราเชื่อในพระชนะพระสัญญาของพระเยซูค่ะ 그래서요, 우리가 믿는 것 바로 하나님이기 때문에 바로 하나님이기 때문에 우리는요, 이 두려워할 필요가 없습니다. เพราะว่าสิ่งที่เราเชื่อคือพระเจ้านะคะ เราจึงไม่ต้องมีความหวาดกลัวอะไรใดๆค่ะ 우리가 믿는 하나님은요, 천지를 만드신 분이기 때문에요, 전지전능하신 분입니다. เพราะว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา 이 천지를 만드신 하나님께서 모든 것을 다 하시는 하나님께서 한 가지 못하시는 게 있어요. แต่ว่าพระเจ้าผู้สร้างทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งขึ้นมานะคะมีสิ่งที่พระองค์ทำไม่ได้อยู่หนึ่งอย่างค่ะ 뭘 못하실까요? พระองค์ทำอะไรไม่ได้ค่ะ 하나님은 거짓말을 못하십니다. พระองค์โกหกไม่ได้ค่ะ 그러니까 하나님이 약속하시고 너 구원받았다 약속하시고 취소 이렇게 하시지 않아요. คือดังนั้นการที่พระองค์ตัดสัญญากับเรานะคะว่าพระองค์จะให้ความรอดแก่เรา พระองค์ไม่สามารถที่จะยกเลิกความรอดที่ให้แก่เราได้ค่ะ 그러니까 하나님의 약속은 영원하기 때문에 반드시 지키기 때문에요. 걱정할 필요가 없습니다. เพราะว่าพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้านะคะจะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์พระองค์จะทรงรักษาสัญญาของพระองค์ไปชั่วนิรันดร์เราจึงไม่ต้องกังวลหรือหวาดกลัวใดๆค่ะ 거짓말 못하시는 하나님께서 뭐라고 하셨습니까? พระเจ้าผู้ไม่สามารถที่จะโกหกหรือตัดมุสาได้พระองค์ตัดกับเราว่าอะไรคะ 다 이루었다. สำเร็จแล้ว 내 죄를 기억지 않겠다. เราจะไม่จดจำบาปของท่าน 너의 죄를 등 뒤로 던져버렸다. เราได้โยนบาปของท่านไปข้างหลังของเราแล้ว 깊은 바다에 던졌다. เราได้โยนบาปของท่านลงไปในที่ใต้ทะเลลึกแล้ว 너의 죄를 배나 갚아놨다. เราได้ไถ่บาปชำระบาปของท่านทั้งหมดแล้ว 영원한 속죄를 이루사 ไถ่บาปชั่วนิรันดร์แล้ว 다시는 너의 죄를 기억지 않겠다. เราจะไม่จดจำบาปของเจ้า 구원받은 사람은 심판에 이르지 않는다. เจ้าจะไม่ถูกพิพากษาอีกต่อไป 계속 말씀하셨잖아요. พระองค์ทรงตรัสแบบนี้อยู่ตลอดค่ะ 거짓말 할 수 없는 하나님께서 말이시죠. พระองค์ทรงตรัสสิ่งเหล่านี้นะคะพระองค์ไม่สามารถที่จะโกหกได้ค่ะ 우리가 이 약속의 말씀을 믿고 우리는요, 이 구원을 확신할 수 있는 겁니다. ถ้าเราเชื่อในพระวจนะพระสัญญานี้ เราจึงมีความมั่นใจในความรอดของเราได้ค่ะ 하나님께서 말씀만 해놓으셔도 좋은데 맹세까지 하시는 분입니다. คือพระเจ้าสามารถที่จะพูดกับเราเฉยๆก็ได้ค่ะ แต่พระองค์ทรงถึงกับสาบานปฏิญาณกับเราค่ะ 그러니까 이 하나님의 말씀이요, 예수님의 약속이 얼마나 확실하냐는 겁니다. ก็คือกำลังจะบอกเราว่าพระวจนะของพระเยซูเนี่ยค่ะมีความแน่นอนและชัดเจนถ่องแท้มากแค่ไหนค่ะ 그리고요, 세 번째입니다. และอย่างที่3ค่ะ 이 구원은 단번에 주시는 겁니다. ความรอดนะคะให้ในครั้งเดียวค่ะ 이 구원받는데 오랜 시간에 걸리는 것이 아니라는 거예요. ความรอดนะคะไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานถึงจะได้รับค่ะ 여러분, 구원받는데 오랜 시간에 걸린다면 이 강도 구원받을 수 있어요, 없어요? ถ้าความรอดต้องใช้เวลานานๆถึงจะได้รับเนี่ยค่ะโจรผู้นี้ที่ใกล้จะตายแล้วนะคะจะสามารถได้รับความรอดหรือไม่ค่ะ 마이다 구원받을 수 없습니다. ไม่สามารถที่จะรับได้ค่ะ 여러분, 교회를 오래 다녀서 구원받는 게 아니라 구원은요, 단번에 믿음으로 받는 것입니다. คือความรอดนะคะได้รับในครั้งเดียวในตอนที่เราเชื่อในตอนนั้นเลย ไม่จำเป็นจะต้องเข้าโบสถ์นานๆค่ะ 그래서 어떤 분들은 교회를 오랜 세월을 다녔는데도요, 이 구원을 못 받는 분도 못 받으신 분들도 있을 수 있어요. ก็คือมีคนที่เข้าโบสถ์มานานแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้รับความรอดก็มีค่ะ 구원은 단번에 받는 것이라는 것을 기억해야겠습니다. คือเราจะต้องจำไว้ว่าความรอดนะคะได้ในครั้งเดียวในทันทีค่ะ 그리고 네 번째, 이 거듭난 날이 있다는 거예요. แล้วก็มีวันที่บังเกิดใหม่ค่ะ 여러분, 태어난 사람들은 모두 다 태어난 날이 있죠? คือทุกคนนะคะก็จะมีวันเกิดของตัวเองใช่ไหมคะ 다 있죠? มีทุกคนใช่ไหมคะวันเกิด 기억을 하던 기억을 하지 못하던 태어난 날이 있는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม แต่ว่ามันก็มีค่ะวันที่เราเกิดมาวันนั้น 우리 깜프라 이 고아들은요, 자기가 언제 태어났는지 모를 수 있습니다. เด็กกำพร้านะคะก็ไม่อาจรู้วันเกิดหรือวันที่ของตัวเองที่ตัวเองเกิดมาได้ค่ะ 근데 태어난 날 있어요, 없어요? แต่มันมีวันเกิดของเด็กกำพร้าไหมคะ 있어요. 우리도요, 거듭난 날이 언젠지 그 날은 기억할 수 없지만 내가 예수님의 피로 구원받은 그 경험은 있는 겁니다. 내가 예수님의 피를 믿음으로 거듭난 날이 있다는 거예요.
คือถึงแม้ว่าเราอาจจะจำวันที่เราบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าเรามีประสบการณ์แน่นอนค่ะในวันที่เราเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูนั่นแหละค่ะวันที่เราบังเกิดใหม่ 여러분 정리해 보겠습니다. เราจะมาสรุปนะคะ 여러분 구원은요 사람의 의가 아닌 하나님의 은혜로 받는 것입니다. มนุษย์เรานะคะได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่จากความชอบธรรมของมนุษย์ค่ะ 내가 사람의 의로 했다면 그것은 구원이 아니에요. 내가 노력해서 얻은 것이지. คือถ้าเราได้รับความรอดโดยความชอบธรรมของเราเนี่ยค่ะมันไม่ได้เรียกว่าความรอดแต่มันได้จากความพยายามของเราค่ะ 두 번째 구원의 근거는요 감정이 아니라 예수님의 약속의 말씀입니다. รากฐานของความรอดนะคะคือพระวจนะพระสัญญาของพระเยซูค่ะไม่ใช่จากความรู้สึกค่ะ 여러분 구원은요 단번에 주시는 겁니다. และความรอดนะคะให้ในครั้งเดียวค่ะได้ในครั้งเดียวค่ะ 육신이 태어날 때도요 몇 달씩 걸려서 몇 년씩 걸려서 육신이 태어난 게 아니죠? คือตอนที่เนื้อหนังร่างกายของเราเกิดมาวันที่เราเกิดมาเนี่ยค่ะไม่ได้ใช้เวลาหลายเดือนเลยใช่ไหมคะ 이 단번에 우리 영혼이 구원받는 것도요 단번에 구원받는 것입니다. เราคลอดออกมาในครั้งเดียวใช่ไหมคะความรอดจิตวิญญาณก็เหมือนกันค่ะเราบังเกิดมาในครั้งเดียวเหมือนกันค่ะ 그리고 네 번째 거듭난 날이 있다는 겁니다. อย่างที่สี่นะคะคือมีวันที่บังเกิดใหม่ค่ะ 우리가 기억을 하던 기억을 못하던 우리가 예수님의 보혈로 구원받았다는 그 경험은 구원받은 사람은 꼭 있는 겁니다. ไม่ว่าเราจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตามว่าวันที่เราบังเกิดใหม่คือวันไหน แต่เรามีประสบการณ์อย่างแน่นอนค่ะว่าเราเคยได้บังเกิดใหม่โดยพระโลหิตของพระเยซูค่ะ 여러분 어때요? และทุกคนเป็นอย่างไรคะ 여러분 모두 구원받으셨습니까? ทุกคนได้รับความรอดหรือยังคะ 여러분 우리 돈 중요하죠? ทุกคนคะเงินสำคัญค่ะ 이 돈 중요합니다. เงินสำคัญค่ะ 하지만 돈보다 더 중요한 것이 건강이고 건강보다 더 중요한 것이 생명이고 그 생명보다 더 중요한 것이 영원한 생명이잖아요. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเงินก็คือสุขภาพ สิ่งที่สำคัญมากกว่าสุขภาพก็คือชีวิต และสิ่งที่สำคัญมากกว่าชีวิตทางร่างกายก็คือชีวิตทางจิตวิญญาณใช่ไหมคะ 그래서요 우리가 영혼 구원받은 것 이것이 이 영혼이 구원받는 것이 가장 중요하다는 것을 항상 기억해야 됩니다. ดังนั้นเราจึงต้องระลึกไว้เสมอนะคะว่าการที่เรามีความรู้ในเรื่องที่เราจะได้รับความรอดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ 우리 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 자비로우신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเมตตา 우리에게 말씀을 주시고 말씀으로 우리를 구원해 주시고 말씀으로 우리를 양육해 주시는 은혜를 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ที่ทรงหล่อเลี้ยงเราให้เติบโตขึ้นโดยพระวจนะของพระองค์ 사랑하는 우리 형제 자매님들 오늘 말씀을 기억하고 구원이 무엇인지 어떻게 받는지를 기억하게 하여 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้พี่น้องของเราระลึกถึงพระวจนะในวันนี้และทรงให้ระลึกถึงความรอดว่าเราได้รับได้อย่างไรและความรอดคืออะไรด้วยเถิด 주님이 주신 구원의 은혜를 늘 기뻐하며 감사하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราระลึกถึงพระคุณแห่งความรอดของพระองค์และใช้ชีวิตต่อไปด้วยเถิด 우리를 구원하여 주신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 아멘.